ตอนนี้เราอยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับอยู่ในส่วนของแขวงปากซองนะครับใช่ไหมปากซองนะที่นี่อยู่ในพื้นที่ของพื้นป่าที่ราบสูงบริเวณนะครับนั่งเลยป่ะคะจับอันนี้ไว้นะครับผมพร้อมนะไปค่ะไปเลยครับคือมันไม่มีกรงล็อกนะก็เลยว่าเสียวตรงนี้คือตูดเหมือนพร้อมจะล่วงใช่ใช่ทำไมจะต้องมากินกาแฟอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะลูกดังๆยิ้มสวยยิ้มหวานๆโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือโอเคเจ้าก็เห็นกัน